ขึ้นระดับผู้บริหารนะครับเพื่อรับทราบแผนการดำเนินงานและแผนงานด้านกับประเด็นที่ประชุมของเราท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตทัพเรือภาคที่หนึ่งระดับผู้บริหารในวันนี้ของชาติในประเด็นยุทธศาสตร์การบริหารจัดการอย่างมีเอกภาพและประสิทธิภาพสำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของงบประมาณครั้งที่2/62นะครับบางท่านก็ในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เสนอขอว่าช่วยตรวจสอบดูหน้า1 หน้า 2ครับผมสิทธินันท์นะครับจากสำนักงานของเราตัวนะครับดร.สราหลังโชช้างครับเป็นพื้นที่ที่เปิดเอาไว้สำหรับในอนาคตนะคะซึ่งอาจจะมีการเสนอเข้ามาเพิ่มเติมนะคะมีใครเป็นคนทำนะคะในระดับจังหวัดเนี่ยเรากำหนดว่าผู้ที่ดำเนินการในเรื่องนี้ควรจะเป็นคณะอนุกรรมการจัดทำแผนงานด้านความมั่นคงจังหวัดนะคะที่มีการร่วมกันทั้งหน่วยงานการพัฒนาโครงสร้างโดยขึ้นไปที่ใช้เครื่องมือทางการประมงประเภทหัวลากหัวน้องจับแล้วเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องเพื่อให้สอดคล้องกับเอกสารทั้งการแจ้งออกและจัดงานที่ในสังกัดควบคุมการแจ้งอันนี้CI CI นะครับประจำตัวของเรือที่ตรวจนี่คือจะเต็มเรือขนาดเรือล่างแล้วถ้าก็จะดูแล้วถ้าผู้ดำเนินเรือไปใช้เรืออะไรแล้วก็หลังจากเรือคนหน้าเด็กข้างคนที่สายตานอกแรกกลัวอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวกที่มีบาดตามร่างกายอะไรเขาจะเทียนไปก็ออกเรื่องเปิดบัญชีนี่นายจ้างทำให้เปิดบัญชีหรือว่านายจ้างทำให้เปิดบัญชีหรือจากบริษัทให้มาที่หัวนี่เรื่องจากการใช้ในบริษัทเป็นเปิดให้แล้วครับมันรัดจังเลยนะก็มาสั่งนะครับสั่งตรงนั้นมกราคมนะครับไตเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยนะครับได้สู่กติกาสากลซึ่งการตรวจสอบเรือประมงต่างๆนั้นก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้แค่รับปากว่าจะแก้ไขปัญหาในการทำประมงผิดกฎหมายเท่านั้นทัพเรือภาคที่ 1และศรชนเขต 1ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องตามที่ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามกติกาที่ได้กำหนดไว้และจากการตรวจเยี่ยมศูนย์ต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบตรวจสอบพบว่าเรือประมงส่วนใหญ่ไม่ได้กระทำ
ในสิ่งที่ผิดกฎหมาย และได้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายและตามระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เราสามารถปลดล็อกใบเหลืองของ IUU ให้ได้ในโอกาสต่อไปนั้นแต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยมากที่ยังไม่ได้ทำตามกฎหมายหรือกติกาที่วางไว้ดังเช่นในวันนี้ขณะที่เรือหลวงหารหักศัตรูได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ในจังหวัดระยองก็ได้ตรวจพบเรือประมงชื่อเกตมณีกระทำผิดกฎหมายคือไตเรือซึ่งเป็นคนไทยแต่ไม่มีใบอนุญาตนายท้ายและลูกเรือประมงซึ่งเป็นชาวกัมพูชาจำนวน6 คนในจำนวน6 คนนั้นก็ไม่มีใบอนุญาต1 คนจึงได้นำเรือเกตมณีเข้ามาดำเนินคดีที่ท่าเรือกลางอ่าวกองเรือยุทธการโดยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ